สวัสดีครับผมโตโร่คมสึครับกับคมสึกันดั้มชาแนลคลิปนี้เนี่ยผมได้ถ่ายไว้ในขณะที่ทางร้านตู้โชว์กันพลาเขามาส่งแล้วก็ติดตั้งพอดีเลยครับประโยชน์ของตู้โชว์กันพลาเนี่ยนอกจากจะป้องกันฝุ่นละอองที่มาเกาะตัวกันพลาของเราแล้วเนี่ยยังถือเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจอีกจุดหนึ่งในบ้านเราก็ได้เนาะที่เราจะมาดูมาเปิดไฟชื่นชมกันพลาของเราให้หายเหนื่อยจากการทำงานยังไงล่ะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยและแนะนำการเลือกและการจัดวางขนาดชั้นของตู้โชว์กันพลาของผมครับที่ทำการติดตั้งอยู่เนี่ยเป็นตู้หลังที่2ของผมแล้วนะครับผมเลือกวางบนชั้น3ก็คือในห้องพระนั่นแหละซึ่งตู้หลังแรกเนี่ยจะขนาดเล็กกว่าหน่อยและผมวางอยู่ในชั้น2เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูกันนะว่าตู้ที่ผมใส่กันพลาเสร็จแล้วจะเป็นยังไงขนาดของตู้โชว์ตัวนี้คือมีขนาดประมาณไม่ใช่ประมาณสิขนาดกว้าง100เซนติเมตรแล้วก็ลึก40เซนติเมตรซึ่งความลึก40เซนติเมตรเนี่ยผมว่ามันเป็นความสูงที่มันพอดีกับความมั่นคงของตู้ขนาดกลางและขนาดใหญ่เลยนะครับตู้นี้ของผมสูงประมาณ200เซนติเมตรครับผมคือถ้ามันแคบกว่านี้เนี่ยมันก็อาจจะมีความไม่มั่นคงสำหรับการวางตู้แล้วก็วางของในตู้ก็ได้นะครับตู้กันพลาทั้ง2หลังเนี่ยผมซื้อจากร้าน EKG Furniture ก็มีช่องทางการติดต่อการซื้อขายหลายทางครับอาจจะมี Line Facebook หรือ Shopee ก็ได้ลองเอาชื่อและโลโก้ไปลองค้นหาดูแล้วกันราคาของตู้เนี่ยอยู่ประมาณ 8,900 บาทซึ่งมันก็ไม่ได้ถูกเนาะอาจจะแพงกว่าหรืออาจจะเท่ากับร้านอื่นก็ได้แต่บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยงั้นเราไปซื้อจากร้านที่มันเป็นแบบยี่ห้อดังๆที่เขาผลิตสินค้าเยอะๆเป็น mass product จะดีกว่าไหมเช่นพวก SB IKEA หรือ Index ครับคือผมมีหลักการตัดสินใจอย่างนี้ครับคืออันที่1ผมดูเรื่องของรูปทรงของการออกแบบก่อนเลยผมชอบตู้โชว์ที่ดูแล้วมันเป็นแบบตู้วางโมเดลเลยนะครับไม่ชอบที่มันดูแล้วแบบเหมือนกับตู้วางของอเนกประสงค์อย่างของ IKEA หรือ SB ครับผมชอบตู้ที่มันมีแบบเขาเรียกไงมันมีปิดแผ่นไม้ปิดหัวบนหัวท้ายชัดเจนมีติดไฟมาเรียบร้อยมีกล่องเก็บสายไฟสวิตช์เปิดปิดที่มันดูค่อนข้างจะเรียบร้อยและดูดีหน่อยเนาะคือตู้ทั่วไปเนี่ยผมเองก็เห็นแล้วว่าบางทีก็ยังไม่มีไฟต้องติดเองเนาะแล้วก็เสาเขาเรียกอะไรเสาหรือคานตู้เนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กแต่บางคนก็อาจจะชอบเนาะเพราะว่ายิ่งเล็กเนี่ยก็จะได้โชว์ส่วนที่เป็นของกระจกมากหน่อยแต่สำหรับผมไม่ชอบเนาะอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลละกันอย่างที่2อันนี้สำคัญเลยก็คือราคาคือตู้ของแต่ละร้านเนี่ยอาจจะมีขนาดที่มันไม่เท่ากันเนาะแตกต่างกันถ้าเราจะมาเปรียบเทียบว่าอันไหนแพงกว่าถูกกว่ามันคงยากคงได้เพียงแค่ประมาณคร่าวๆครับในกรณีที่วัสดุที่ใช้เนี่ยมันไม่แตกต่างกันมากนักนะครับและที่สำคัญก็คือขนาดของตู้ที่เหมาะสมกับที่ตั้งภายในบ้านของเรานั้นมันจะมีขายหรือหาได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับสำหรับคนที่ลังเลจะซื้อนะครับผมบอกเลยว่าอย่าลังเลเลยเราลองมาดูการคำนวณอันนี้ดีกว่าตู้หลังนี้เนี่ยมีขนาด100คูณ40คูณ200เซนติเมตรเนาะมันจะออกมาเป็น800,000ลูกบาศก์เซนติเมตรถูกไหมครับเหมือนเรามีลูกเต๋าอากาศนะครับเป็นลูกบาศก์ขนาด1ลูกบาศก์เซนติเมตรใส่ไว้ในตู้ประมาณ800,000ลูกซึ่งเราถ้าคำนวณราคาลูกเนี่ยมันก็คือ8,900ต่อ800,000ลูกมันจะได้อยู่ที่ 0.011 ประมาณเนาะ 0.011 บาทนี่มันน้อยมากเลยนะดูสิคือผมจะบอกว่าเหมือนบ้านในกทมนะครับตารางเมตรหนึ่งก็ประมาณ160,000 บาทเนาะเรายังซื้อกันได้เลยสำหรับกันพาที่ย่อขนาดลงมาแล้วเนี่ย1ต่อ100หรือ1ต่อ144คือจะบอกว่าลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วสตางค์เนี่ยทำไมเราจะซื้อให้เขาอยู่กันอย่างมีความสุขไม่ได้จริงไหมครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างแล้วกันว่าของผมเป็นยังไงเนาะตัวตู้เนี่ยมันจะเล็กลงมาหน่อยขนาดประมาณ80คูณ40คูณ180นะครับอยู่ที่ราคา 4,900 บาทเรามาดูฟังก์ชันกันมีอะไรบ้างก็คืออันแรกก็คือมีไฟนี่เป็นดาวไลท์นี่แบบนี้ครับแล้วก็ LED แต่เวลาลูกสาวผมเนี่ยเขาเปิดดูเขาจะไม่ชอบดาวไลท์เพราะเขาบอกว่ามันแสบตาก็เลยเปิดแค่ LED แบบนี้ครับนี่มาสวยงามเนาะมันดูแล้วชื่นใจ
ดาวไลท์ LED แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นส่วนของการเป็นกล่องหรือเป็นพื้นที่สำหรับเก็บสายต่างๆเนี่ยครับขนาดของชั้นวางในแต่ละชั้นเนี่ยสำหรับผมนะผมจัดให้ MG ชั้นแรกเลยเป็น MG ที่แบบมีอุปกรณ์พวกฟินพวกแฟนเนลหรือเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยอยู่ชั้นบนซึ่งช่องนี้จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ37เซนติเมตรเนาะอันนี้เป็นความสูงของช่องเลยผมตัดพื้นที่ของกระจกออกเลยเนาะเห็นความลึกเนี่ยครับเหลือๆเลยครับชั้นที่2เนี่ยสำหรับตัวไฮเกรดหรือตัว RG ที่มีขนาดใหญ่นิดนึงความสูงก็อยู่ประมาณ29เซนติเมตรเนาะส่วนชั้นที่3ก็ช่องเท่ากันเลยครับผมใส่ MG เป็นหลักเลยอยู่ที่29เซนติเมตรอันนี้เป็นของตัว1:144นะครับก็จะบีบลงมาให้เหลือแค่19เซนติเมตรส่วนล่างสุดนี่เหลือเลย54เซนติเมตรคืออันนี้เผื่อไว้ก่อนคืออาจจะเอาไปวางอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นเราอาจจะวางตัวของกันพาที่เป็น1:48บัสโมเดลอะไรแบบนี้ครับคือทั้งหมดนี้ก็เพื่อใช้อ้างอิงเนาะสำหรับกันพามือใหม่สนใจตู้โชว์เราให้เป็นแนวทางสำหรับการจัดตู้ส่วนตัวที่เป็นช่องหรือแกลบตรงนี้คือเราอาจจะสามารถใช้ตัวดักฝุ่นแบบนี้ครับลักษณะแบบนี้มาติดได้เนาะคืออันนี้มันอาจจะช่องใหญ่ไปหน่อยเดี๋ยวจะลองให้ช่างข้างบนเนี่ยลงมาแก้นิดนึงว่ามันจะลดได้อีกไหมเนาะคือข้างบนเนี่ยถ้าทางจะใกล้เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าครับใกล้เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จัดห้องอีกสักแป๊บหนึ่งดูให้มันเรียบร้อยพอสมควรเนาะมาถึงช่วงท้ายขอโชว์ของหน่อยละกันคือหลังจากที่ผมจัดห้องเข้าที่เรียบร้อยเนี่ยเรามาดูกันเนี่ยโอ้มันดูแกรนด์มากเลยทีเดียว ถ้าใส่เต็มตู้เนี่ยคงงามพอสมควรเนาะเพราะแต่ว่ากันพาของผมเนี่ยมีเท่านี้มันจะใส่เต็มเหรอ คือเปล่าครับถึงผมจะไม่มีกันพาเยอะเนาะแต่มุมเนี้ยมันไม่ใช่กันพาที่ผมมีทั้งหมดแล้วครับมันเรียกว่าเป็นมุมของการขุดบ่อล่อปลาเพราะถ้าแฟนผมเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นมุมนี้มันยังเหมือนเดิมเขาต้องคิดว่าเฮ้ยไม่มีเพิ่มก็สบายเรา แล้วก็กล่องอื่นล่ะอยู่ไหนดูสิลองทายดูใครทายถูกบ้างจริงๆแล้วมันก็อยู่ตามซอกต่างๆเนี่ยครับคือยังวางได้อีกยาวเลยยาวๆเลยเพราะเวลาคนเข้ามาเนี่ยเวลาเปิดประตูเข้ามาก็ไม่ค่อยได้สนใจครับมาถึงจุดมุมห้องหรือจุดอับตรงนี้เพราะเวลาเข้ามาก็ส่วนใหญ่ก็จะเปิดตู้เสื้อผ้าหรือทำอย่างอื่นเลยเนาะแล้วก็อีกที่นึงก็คือเนี่ยครับจุดนี้ใต้เตียงคือถ้าไม่ใช่ผู้หญิงที่ทำความสะอาดบ้านเองแล้วเนี่ยคงไม่มีใครก้มลงมาดูใต้เตียงหรอกจริงไหมไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะทุกบ้านคือถ้าเราไม่วางให้มันสะดุดตาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่เห็นนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่ไม่ค่อยสนใจก็คือจุดเนี้ยครับบนหลังตู้เพราะปกติแล้วเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเปิดตู้เสื้อผ้าจนชินเลยคืออะไรที่ไม่ใช่เสื้อผ้าถ้ามันไม่ล่อตาจริงก็ไม่เห็นเปิดมาก็หยิบใส่เสื้อผ้าอย่างเดียวแล้วก็ออกไปเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเปิดโชว์เลยแล้วกันว่ามันพาผมที่ผมวางบนหลังตู้นี่มีอะไรบ้างพอดูแล้วเนี่ยแฟนผมเขาไม่เคยมากดดูช่องผมอยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาเนาะแต่ผมไม่ได้ดองเยอะนะเรามาดูกันเห็นไหมมันก็พอมีอยู่บ้างเนาะคือผมเองเนี่ยกำลังจะทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่ โปรเจกต์ที่ว่าถ้าต่อไม่หมดจะไม่ซื้อเพิ่มจะสำเร็จไหมเนาะ แต่ยังไงผมสัญญาว่าลูกๆของผม
ต้องได้ออกมามองดูโลกกว้างอย่างแน่นอนครับผมโตโร่ คุโมสึสวัสดีครับ